สวัสดีเจ้าฝนฟ้าอากาศภาคเหนือประจำวันที่21กรกฎาคม68วันนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีประกาศออกมาแห่มหนึ่งฉบับเป็นฉบับที่7แล้วนะเจ้าเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือนะเจ้าก็ยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งวันนี้วันที่21จะมีผลกระทบตีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแปะอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและกระตากนะเจ้าทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอิทธิพลจากพายุวิภานะเจ้าซึ่งพายุวิภานี่บ่าได้เข้าสู่ประเทศไทยของเราโดยตรงแต่ก็ยังมีผลกระทบอย่างนักทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยนะเจ้าแต่ว่าเมื่อแรงนี่ก็ได้หลายคนนะเจ้าก็ได้รับ SMS จากปพนะเจ้าจะได้แล้วก็เตรียมรับมือกับฝนตีตกหนักในช่วงดังกล่าวกันตัวนะเจ้า